คือหลายกูเก่าบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะนำเบิ่งก่อน2 4 6 8 10 12 14 15บาดนี้เอ้ามาอีกวันนี้มา15เสาพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นจากมืดพระมันนอนนี่คืนนี่นอนอยู่นี่โดยนอนอยู่ห้องน้ำนี่โดยบริเวณในห้องน้ำหน่วยงานสะอาดเลยนอนนี่คืนนี่ยุ่งครบนอนนี่กับป้าเจ้านอนอยู่นี่เลยโดยเปียกมัดอยู่ทั้งขึ้นบนนอนอยู่นี่น่ะบ่เปียกมันบ่ลุงบ่แล้วบ่เปียกเลยนอนอยู่เทิงคือเปียกลุงคือมีฟ้ามีหยังอยู่มันจักบ่ฮู้ได้ขึ้นเบิ่งไปพี่น้องเอ้ยต่างน้องมานั่งอยู่ด้วยสิแจ้งข่าวดีนี่สิแจ้งข่าวดีได้นี่มื้อมามื้อนี้น่ะมาเพิ่นบ่ได้ยินสักยาลายสโลมลายเนาะโดยสบายดีเด้อเอาเด้อลุงเด้อมื้อนี้น่ะว่าแสนเข้ามาน่ะมาแจ้งข่าวดีเรื่องเอาดูสิเฮ็ดจังซั่นก็เนาะเล่นใจเด้โอ้ยเอาพี่น้องเนาะเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ที่หน้าบ้านเฮือนซ่านของทางลุงน้อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะสมองสุบอนพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับทานเข้าสู่ซ่องบ่าวแสนบ้านเฮาคือเก่าอีกเด้อเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะมามื้อนี้ก็โตเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ฝนตกอย่างหนักพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าอากาศปลอดโปร่งพี่น้องเนาะแล้วก็มีแดดออกแน่มื้อนี้พี่น้องเนาะก็ร้อนคือเก่าพี่น้องแต่ว่าก็ใครกลัวฝนบ่ตกกันแหละพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบกันอีกแล้วพี่น้องเนาะอยู่ที่หน้าบ้านเฮือนซ่านของทางลุงน้อยตอนนี้พี่น้องเนาะปาโทมามื้อนั้นพี่น้องเนาะสาวเพิ่นนี่คือหลายกูเก่าบาดนี้พี่น้องเนาะนำเบิ่งก่อน2 4 6 8 10 12 14 15บาดนี้เอ้ามาอีกวันนี้มา15เสาพี่น้องเนาะจังไดบาดนี้พี่น้องเนาะเพิ่นปรุงออกเป็นบ่อันนี้เนาะมามื้อนั้นมา12มาอีกวันนี้มา15เนาะพี่น้องเนาะแสดงว่าป้าไว้อีกนี่เพิ่นขยายเอาตัวออกอีกบ่จักกันนี่ลุงฮะเสาลุงน้อยมื้อนั้นคือจัง12เสานึงจักเพิ่มไม่ค่อยโดยสบายดีลุงดีใจหลายยันว่าจะมาปรุงนอนไว้สิโดดเพิ่นขยายตัวออกอีกจันเนาะเฮือนเด้อคนที่เช้าว่าหยอกชื่อเราเด้อนะว่าหยอกซื่อพี่น้องมื้อวันจันทร์ย่อเฮือนบ่ลุงโดยมาได้เจ้าก็เด้อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยค่อยหาละเพราะว่าดุมันเพิ่นว่าโดยลุงเฮ็ดหยังกันน่ะลุงอันนี้คืนนี่ฝนตกเปียกมืดพระมันนอนนี่คืนนี่นอนอยู่นี่โดยนอนอยู่ห้องน้ำนี่โดยบริเวณในห้องน้ำหน่วยงานสะอาดเลยนอนนี่คืนนี่ยุ่งครบนอนนี่กับป้าเจ้านอนอยู่นี่เลยโดยเปียกมัดอยู่ทั้งขึ้นบนนอนอยู่นี่น่ะบ่เปียกมันบ่ลุงบ่แล้วบ่เปียกเลยนอนอยู่เทิงคือเปียกลุงคือมีฟ้ามีหยังอยู่มันจักบ่ฮู้ได้ขึ้นเบิ่งไปพี่น้องสร้างเป็นแท้แต่แล้วเนาะอยู่คือจังแอมดีคักอยู่จักแล้วเปียกมันเงื้อก็นอนบ่ได้ได้โดยพี่น้องอันนี้น้อยทูเสร็จแต่เช้านี่ใช้มันหัวบ่ลุงโอ้ยพายุมาแห้งโอ้ลายเปียกมัดนี่สโลสระนี่เปียกมาจนกระตากแล้วนี่เฮือนพาไม่เหี้ยกะบุญบ่าวพมีซอยเนาะแต่ว่าพ้นมาเนี่ยเปียกมัดนี่กะชาวทุ่งเวลาลมพัดมาน่ะมันตีเข้าไปซื่นบ่โอ้ยพายุมาแห้งเด้นี่เปียกมัดนี่ยังบ่ตากนี่เปียกมัดนี่เปียกมัดนี่บ่มันพระเด้ลุงโดยมันเป็นผ้าแต่วันนี้มันเป็นปองมันก็ไหลเขาเนาะแม่นบ่ติเนาะมุ้งนี่บ่ได้หัวเด้อแต่ว่าราคาบ่มีปัญหาเนาะเขาเจ้าก็ยังอยู่เด้อนี่ก็ยังเด้อนี่เด้อเครื่องของลายดีพี่น้องเนาะนี่เขาจะให้ยังอยู่ตาไข่ลูกร้านเจ้ากินแน่ข้าวคักเนาะนี่เขายังชอบนึงหั่นก็โดยได้ยังสมานี่ลุงผู้อันนี้บ่ตัวเปียกอันนี้บ่ปีศาจนี่บ่เปียกนะโอ้เปียกหมดเด้อันนี้ก็ขนมปังให้ป้าเจ้าสินหมูโลนึงนี่โดยมาเพิ่นนี่เด้สินควายบ่ได้สินหมูนี่80นี่โลนึงแล้วก็
เนาะ ก็ต้ม ติดมันพี่น้องเอ้ย ต้มมาให้เพิ่นอย่าก็บ่ทันเด้ให้เรากินเยอะเราเมื่อยเด้ โดยเพิ่นกินไปนั้นเนาะลุงเนาะ โดย อืม รถจักรกันลุงน้อยก็ส่งเพิ่นคืนแล้วของเพิ่นเด้เนาะ เอ้ารถจักรอันใดลุง รถจักรกันสีแดงและบ่าวพะมีน้องเรามาเอากับบ่าวสมบัติน้องก็ส่งเด้ก็ขอบใจเพิ่น อ๋อหมายว่าแต่ก่อนน่ะเพิ่นเอามาป้าไว้ให้ลุงขับขี่ซื่อบ่ ใช้เวียกงานแล้วบ่นะลุงน้อย วันนี้เฮามาอยู่นี่เป็นนั่นแหละไปลากไปแรงนะก็เพิ่นเอามือบ่หรือว่าใด น้องเรามาเอากับสมบัติลุงน้อยก็ส่งก็ขอบใจเพิ่น อ๋อ บ่ได้ให้บ่ได้เครียดได้ขอบใจเพิ่นนบเพิ่นอีกได้ เพราะว่าที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เฮา ได้ยอดเพิ่น ใส่ ไป บ่โดยตลอดเนาะ ได้ไปห้องหมอเด้ โดย ก็ โดย ขอบใจเพิ่นแน่น้อยก็ โดย เพิ่นแหละให้น้องฮู้นำอ้ายมาให้ค่อยขี่บัดนี้น้องมาเอากับสมบัติอ้ายสมบัติเจ้าแหละข้อยก็ให้ข้อยก็บ่ได้ยากได้ขอบใจเพิ่นได้ย อ๋ อ อ ดได้ แสดงว่าลุงไปมาอีกวันนี้นะ จ้างรถไป ย่าง แล้วบัดนี้ ย่างเอาบ่วันนี้นะ ย่างไปแล้ว เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ รถเพิ่นเด้น้อยก็ชัดชื่อได้มันรักมันเพลน้อยก็แป้งให้เพิ่น บ่ธรรมดานะเพราะว่าเฮาไปว่าเฮาเอามาใช้เนาะมันเป็นหยังเฮาก็เป้งคือบ่นั่นแหละพี่น้อง เล เอ้ ข ย บ่ติดบ่ค้างน้อยก็เปลี่ยนให้ เออ แล้วมันเครื่องอันนี้ก็เปลี่ยนให้แว่นดักก็เปลี่ยนให้หมดนะ อืม โซ่ก็เข่งให้เพิ่นตีนก็เปลี่ยน120,000โอ้ เปลี่ยนให้เพิ่น ย่างเอาบาดนี้ จ้างเลยไปสวรรค์ชโนด เอ้าสมมุติว่าลุงออกไปหาค่าหยังแถวนี้ใกล้ๆก็บ่ใกล้ปานใดเนาะเดินไกลเติบอยู่ ย่างไปแล้วหน่อยก็ เออ อันนี้ซื้อมาแต่หลักแปดพุ่น แมวอุตสาห์มีรถลุงน้อยบัดย่างแทนบาดนี้ เนาะ เนาะ ย่างแทนมันสาธุ อ้าว ซื้อ80พันในโลนึงนั่นนี่ให้ป้าเจ้าสิ้นควายบ่ได้เด้ โดย บาทเสียงมามอบเงินวันเชิญนี่ประมาณ 2,000 บาท โอ้ ใครเคียงกับเจ้าหั่นแหละ โดย เจ้ามือวิทย์แล้วก็มา อืม ผู้ใหญ่ใจะดีทางเบาเสียงอันนี้ โดย อืม เพิ่นมามอบเงินให้เนาะ โดยเมื่อเชิญนี่ อ่า 2,000 บาท โดยพี่น้อง พระ เอ้ย เจ้าสาธุเพิ่นมันยืน เนาะ ผู้ใหญ่ใจะดีทาง FC ทุกคนก็เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อ โดย รวยก็คือว่าหั่นแหละ อืมอยู่ไปนะลุงเนาะพากันนอนอยู่ห้องน้ำผมเมื่อคืนนี่ โอ้ยเปียกหมดแล้วนี่ก็เช็ดทูนี่ป้าจะเช็ดแต่เช้าคนเปียกหมด ว่าพี่น้องเนาะ เอ เว อ ลามัน กะเฮือนคือ มัน กัน เวลามันตกมันตีเข้ามาน่ะมันไหลเป็นเนาะ โดย มันไหลเข้าไปเลยสินะพี่ ล น้อง มนี่แห้ง ลมมันพาเข้าเด้เมื่อวานนี่นั่นแห้งอีดีแห้งอีดีเมื่อวาน ล นี่ มไปล นะ มมาอยู่ อืม บ่ตาก็บ่ใกล้ลุงน้อยจักดีโอ้โหขึ้นฮอดอยู่บ่ตาคนเราคือกันเนาะ ฉะนั้นมันก็ว่าแหละลุงเอ้ยเนาะ ลุงน้อยก็ โอ้ย ขึ้นฮอดเด้อบ่ตาบ่จิตบ่เวทแล้วก็ชาวแววตา อ่า ชาวแววตาเว้าม่วนเด้ เออ สิบ่เบา โดย อ่า หมอมือใดก็ลุงสิอันย่อเฮือนน่ะ มันจันทร์เด้อวัน มื้อ ที่ วันจันทร์ 20เด้อโดย มื้อวันจันทร์ อืม อ๋อแต่ว่า มื้ เฮื อ อน นี่ เฮือน คำ เม ว่า อุตสา คุ ห ด นี่มื้อเก้าค่ำนี้นี่เก้าค่ำอีกมื้อฮื้อนะวันที่16 อันนี้ยินดีมาแซนว่าเจแซงว่ายินดีต้อนรับเด้อบ่าวแซงบ่าวยังมาก็ยินดีต้อนรับยินอันยินดีต้อนรับอยู่เสมอ โดย เพราะว่าโอ้พวกนั้นพวกนี้กงก็ขามบ่ได้อยู่เสมอเด้อบ่เป็นหยังได โด อัน ย นี้เจแซงนี่ เพิ่นสิเฮ็ดไปได้ลุงอันเฮือนนี่ลุง ป้าสุกมาเด้อเฮ็ดรวยงามได้ เห็นแบบแต่บ่มีแบบแต่ เห็น บ่ แล้วแบบเห็นแล้ววานนี่เห็นแล้ว อ๋อมีแบบเข้ามาแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเขามามีแหวนมืดแล้วก็โซ่ๆ มีแว่นเลย มีแหวน แบบคือน้องหมูนี่บ่ บ่กว่าหันอีก ปาโต งามเลย เนาะแล้วไปเลยบ่ลุง ก็ยังบ่ฮู้แล้วมันก็ฮู้แล้วตัวนี้ฮู้แล้วงามเพิ่น แต่ว่า ง มีแต่แบบเนาะ แบบ มีแต่แบบบัดนี้อันเชาได้จะให้เอามาให้อีกนะ อันนี้บ่าวพะมีทางผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวพะมี3ต้นนั่น อ๋อ อั อั นนี้แม่อิบเคียนอยู่อเมริกา โดย ซอยลุงน้อย12ต้นนี่แล้วก็เราก็มาส่งมาเลยแดดๆมื้อวันศุกร์น่ะ12โมงค่ะ แต่ก่อนน่ะ12ตะกี้อ่ะ12เช้ามื้อแสนมาเนาะ โดย มาอีกวันนี้ก็15เช้าบาดนี้เพิ่นสิเฮ็ดทรงมันสิมีให้มันกว้างกว่าเก่าบ่บาดนี้น่ะ แต่ว่าส่งลุงน้อยนี่แปลกโม แปลกหมู่แน่นอนจะเฮ็ดได้ แซงเพิ่นว่าแปลกโมบ่เฮ็ดคือเขาน่ะคือเดียวกันบ่เฮ็ดได้เฮ็ดตามมีงกแล้วว่านั้นได้ อ๋อแสดงว่าเรื่องเฮือนชาตินี่ทั้งเจ้าแสงเพิ่นสิแบบมันแบบของเพิ่น แต่ว่ายังบ่ฮู้ตัวนี้กับผู้นั้นกับผู้นี้หั้นนะแต่ว่าเจ้าว่าโปนบ่แล้วว่าอันนั้นนี่ก็บ่ฮู้ได้ยังบ่ฮู้ได้ เป็นได้จ้ะเรื่องปูนบล็อกแห่ทรายเล็กได้จ้ะลุง
ยังบ่ฮู้ตัวนี้มีแต่ว่า ยังบ่ทันได้มีบ่งบตัว อัน นี้ นี้ นะ มาตัวนี้หั่นเบาเจแสงพามีงกกันเช้าปูนยังบ่ฮู้เด้อลุงน้อยยังบ่ฮู้ได้ อืม เพิ่น ปูน ถามข้อยอยู่ ปู ว่าน แห่ไส้ยังอันมีเนาะ อันเพิ่นถามอยู่ว่าได้อันเบาแสนว่าได้ลุงน้อยจักก็เพิ่นมีแต่ว่าเพิ่นว่าดีใจน้ำเพิ่นว่า อืม ว่าอันนั้นนี่ก็ยังบ่ฮู้ ๆอืม ก็ยังบ่ฮู้ได้ มันก็อีกตามคือกัน คันเว้า พี่ อยาก น้อง ได้ เนาะ โพดละผู้ใหญ่ใจดี มันก็ โอ้ยน้อยมีแต่อยากได้บ่แม่นได้ แม่นอยู่ว่าบ่เซ็นคำว่าไทยน่ะ อืม ก็มีทั้งแบบว่าเพิ่นแบบว่าคือสิว่าจังไดพี่น้อง แบบว่าเนาะบ่เซ็นคำว่า แจ้งงอนแล้ว คำว่าไทยก็อยากให้ได้อยู่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาหรือว่าแล้วแต่ทางผู้ใหญ่เพิ่นสิว่าจังไดเนาะ เพราะว่าคือบ่ใช่เองก็ได้แต่เป็นผู้ซื้อกลางให้ซื้อๆนะแล้วว่าเรื่องการช่วยเหลือเขามานี่ก็มันก็อิงตามทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นถ้าว่ามีก็ดีใจนํทางบ่ใช่ก็เป็นสะพานบุญให้เนาะอันน่ะแต่ว่า บิด เพิ่น บล็อก แต่ 10 ว่า ก้ เพิ่ อน นก็ 20ก้อนก็แล้วแต่ แต่ว่าเพิ่นก็อยากให้มาทายแบบว่า โดย ช่วยกันเนาะ โดย บ่ทางใดก็ทางหนึงเข้ามาช่วยสินะ โดย พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่ใช่เข้ามามื้อนี้น่ะมื้อนี้น่ะบ่ใช่เข้ามามื้อนี้มีข่าวดีอยู่ลุงเอ้ยเนาะ โดยสาธุ มีข่าวดี มันยืนเด้อให้ได้ดิโก้พอร์ตเด้อเจ้าเด้อ โอ้ยสาธุ รวย เนาะ เป็นลากที่รถให้เจ้าเด้อ ให้ได้ ไปทำหน้าเจ้าเด้อปีนี้เด้อรวย มีรถใหญ่ใครอยู่ดอกลุงเอ้ยพอได้มารับไป รวยทำหน้าไว้ได้ มันลำแบบว่าพอได้ไปหลายคนในพี่น้องเนาะ โดย สิรับไปเบิ่รถเมื่อวานนี่ หลายคู่หลายคนอยู่เป็น มา เรื่อง เขา ช่วย โยงหลายคนว่าแซนเนี่ยป้าโอเคเขาว่านะ ฮะ มีแต่ผู้ใหญ่ได้บอกจะว่าโอเคอะนะ อ่า โอเคแล้ววันนี้เด้ได้โลดอะนะกับบ่ฮู้เนาะ ก็อยากได้อยู่ลุงเอ้ยเนาะแต่ว่าก็ยังเฮ็ดได้ยังบ่ถึงเวลาไปจักแลพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าได้เพิ่นแลพี่น้องเอ้ยเนาะสู้ไป บาง ก่อน คนว่าโอ้ยน้อยก็บางคนก็เว้าได้มัธนันไล่คือเรื่องน้อยมัธนันได้อย่างนี้ในฮู้จะไม่ได้บ่ก็อย่าเขา เอา เว้า ป้าเนาะมานั่งอยู่โดสิ เฮ้ย สิแจ้งข่าวดีนี่ ป้า สิแจ้งข่าวดีได้นี่มื้อมามื้อนี้น่ะมา เพิ่นบ่ได้ยินสักยาลายสโลมลายเนาะ โดยโดยสบายดีเด้อ เอาเด้อลุงเด้อมื้อนี้น่ะว่าแสนเข้ามาน่ะมาแจ้งข่าวดีเรื่องบล็อกเนาะ โดย ยังพอได้มีบ่ลุงบล็อกอ่ะ บ่มีนะ บล็อกกับเล็กนี่แหละพี่น้องเนาะ สาธุ เอาดูสิเฮ็ดจังซั่นก็เนาะ เล่นใจได้โอ้ยดีใจได้ เฮ้ยเนาะ เขาก็รุ่นน้ำเจ้านี่นะบ่เด้ เอ นู่นน่ะก็บ่รู้บุญคุณดอก แต่ว่ามื้อนี้น่ะมาแจ้งข่าวดีก่อนเนาะในเบื้องต้นเฮาก็คือตอนนี้ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาแล้วเนาะแต่ว่าเฮาสิสั่งเป็นบล็อกกับเล็กมาก่อนเนาะ โดย เดี๋ยวจังใดก็ถ้าว่านั้นเฮาก็สิเพิ่มสร้างอันเพิ่มเติมอีกเนาะ หันแนมมือกล้องนี่เพิ่นแนมมือกล้องป้าเจ้าบ่ได้ยินเด้อสักจะลายใส่ฉลมลายนี่ค่อยละคือว่าและเมาบ่แม่นนี่ แต่ว่าเพราะว่าทางลุงน้อยถ้ายังบ่ทันได้มีไผมาแจ้งเนาะเรื่องบล็อกเนาะ บ่มีเลยพามีมาส่งเสา3ต้นนี่ผู้ใหญ่จะดีพามีซอยนี่ โดย อันนี้เจ๊แซง ก็สิสร้างเครื่องไม้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ โดยสา ตามงบประมาณที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นให้มาว่าสิได้อย่างแน่ก็ถ้ารุ่นน้องกันอีกพี่น้องเนาะมีที่รักนี่ก็สิเอาบล็อกกับเหล็กนั้นมาเนาะ โดย แต่ว่าต่อไปก็ถ้าพังเบิ่งว่าจังไดก็ว่าสิได้อย่างนำแน่ก็เดี๋ยวบ่ใช่สิแจ้งอีกเพิ่มเติมอีกเทื่อนึงเด้อลุงเด้อพี่น้องเอ้ยดีใจบ่ลุง ดีใจป้าเจ้าว่าเรื่องนั่งป้าเราบ่ได้ยินเลยบ่ได้ยินเด้อ บ่ได้ยินบ่ บ่สักยาลาย ยังชักอยู่บ่เดี๋ยวนี้ก็ลุง บ่ยาแล้วหมดเงินเลยชักบ่ได้แล้วเข็ม1เซนหาชักได้ไส โดยพี่ จ้า น้องเนาะ ตุบ่คน บอกก็คือว่าได้พี่น้องเนาะก้อนหนึ่ง 4,000พุ่นเด้ลุงเอ้ยเนาะ แพงเนาะ พันก้อนนี่4ล้านพันก้อนนี่4ล้านกีบพี่น้องเนาะตามที่ว่าเปอร์เซ็นต์สร้างมาเฮือนไม่อุตสาหนี่นะแต่ว่าพวกเล็กพวกอย่างนี่ก็สิสร้างมาคือกัน แต่ว่าผู้แลมือใหม่ผู้แลแล้วลุงเด้อมื้อนี้น่ะมาแจ้งข่าวก่อนมื้อนี้เนาะให้ทาง นี่แม่เอ้ย นะครับผู้นำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่ให้เจ้ากองเจ้าควางเด้อบ่เซนเด้อ อยากให้ได้พี่น้องเนาะอยากให้ลุงน้อยเพิ่นได้อยู่เนาะ เป็นคนชาติเดียวกันโยยังงามคือหมู่แล้วเฮ้ย แต่เถื่ออ้าวไม่บ่ใช่เบิดตึงบ่ได้นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะไม่บ่ใช่เพลุงเว้ย ซื้อใหม่นะเฮ้ย บ่อัน
คุยกันไปดีจังว่าผู้เมื่อฮอดบ่แซงก็ชอบมึงอยู่กินนี่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่อันนั้นดงเอ้ยเมื่อวานนี่น่ะฝนตกอาจจะถึกอายฝนถึกฝนนิดนึงบ่ได้ไอ้ไม้น่ะดู โดย ถึกไม้ถึกฝนนิดนึงมันไปด้วยพี่น้องเอ้ยเนาะจังว่าโอ้ยระวังแต่ข้างเดียวนี่บาดนี่ โดยแม่อันนั้นก็มาบ่ บ่ได้มาดงเอ้ยเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยจังได๋ละบาดนี่ยังเดียวแล้ว ฝนนี่ ตอนเดียว เปียกเบิดคืนนี่ก็นอนห้องน้ำ นอนอยู่ห้องน้ำบ่ติลุง โอ้ยเปียกเบิด โอ้ย คนพา เนาะ หัวน่ะบ่ได้หัวเนาะเฮ้ยเนาะ มันผ้า แต่ว่ามันพาเข้ามาแล้วมันซึมไหลเข้าไปเลยเนาะ โดย ซึม อ่า มิแต่หน้า โดย ก็เลยก็ได้นอนนอน บ่ได้มีไผเข้ามาหาบ่ซั่นมื้อนี้ลุง จักกอดไปในเมืองผู้ซื้อสินหมู บ่ อันนี้นี่ เพราะว่าแต่เก่าก็เห็นทางบ่เท่บ่พอมีเนาะเพิ่นมาเนาะ บ่ แสง มา เนาะ ได้บ่เห็นมาได้ บ่ เพิ่นก็อาจ รู้ สิ จัก มี ก็ส่งเพิ่นแล้วน้องเรา เพิ่น มา ก็อาจสิมีเวียกของเพิ่นนั่นแหละลุงเอ้ย เรียก เนาะ เพิ่นบ่ติเพิ่นก็ได้ยอมเพิ่นนั่นแหละ ถามไทยเบิ่งนี่แหล้วเนาะว่ามีไผมาหาซื่อๆเฮาก็ถาม โดย ถามข่าวเพิ่นซื่อๆมื้อเนาะว่าสิ กาได้ย้อน ไป บ่ เล่น พอ อีหยัง มี เพิ่น บ่ พี่น้ เท่ องเอ้ย เด้อ เนาะ โดย หลักอีกดีก็คือว่าพอมีนั่นแหละเนาะที่ว่าหลักๆที่ว่ามา ได้ย้อนเพิ่นนั่นแล้ว ที่ว่ามาผู้พันหรือว่าซอยเรือมาโดยตลอดที่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ทางว่าเขามีเพิ่นก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่พี่น้อง แม่ เอ้ย น คือมื้อนี้ทางบ่แซนก็มีส่วนร่วมก็ถือว่าดีใจนํบ่แซนก็เนาะมา ทั้งรู้เหมือนกันนะพี่น้องเอ้ยว่าถือได้กันทุกมื้อทุกวันเลยอันนี้เนาะโอ้ยเนาะ ดีใจ พี่น้ ใจ องเอ้ย แล้ว ดีใจนํคือกันได้บ่แซนกันพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเรื่องค่าซุ่มค่าสร้างนี่ยังมีบ่ลุง มีแล้วจะได้มื้ออื่นก็สิมาขุดให้ อ๋อ ค่าสร้างก็สาวแสงสิบริการ อ๋ออันนี้น่ะมีแบบว่ามีแต่งบแบบว่าตั้งขึ้นซื่อๆบ่นี่น่ะ โดย บ่ได้มีบล็อกมีหยังเลย ย่างบ่มีได้ กันคือแบบว่าเพิ่นอยากตั้งไว้ซื่อๆใช่บ่ ตั้งแล้วอย่ามันใกล้ได้โรงเรียนน่ะคลำเด้ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะใช้เข้าไปหน่อยเนาะอ๋อมาแล้วก็คืออยากเฮาอยากตั้งเสาไว้เนาะ โดย มาแล้วก็ตั้งไว้เทไว้แต่ว่าในตัวส่วนตั้งเสาเทคานนี่ยังบ่ทันได้เนาะ บ่ เออ โอ้ เท่าไหร่สิครับเฮาตั้งไว้ซั่นน่ะลูก นี่บ่ประมาณต้นหนึ่งเส้นหาเพิ่นว่า เพราะว่าเฮาบ่ได้อันเทคานได้เนาะบัดนี้มีคันว่ามีบล็อกมีหยังเข้ามาได้จ้ะมีบล็อกมีเหล็กเข้ามาแล้วบัด ก็ นี้ ว่าจะว่ากันไหมเพิ่นว่านั่นไหน มีแต่ว่าคันเพื่อเพิ่นเข้ามาก็บอกเพิ่นเนาะว่าบ่แสนมีบล็อกแล้วกับเหล็กสินะบอกเพิ่นในนี้เนาะ โดย พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิอันให้ทางลุงน่ะบอกเพิ่นเนาะเพิ่นมีหยังเพิ่มเติมก็ช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะผู้เล็กผู้น้อยก็ก็ดีใจนํเนาะลุงเนาะ ใช่ มาร่วมกันพี่น้องเอ้ยก็คือว่าก็ใกล้สิเอาสิได้เห็นซุมเห็นเสาตั้งขึ้นนั่นแหละบัดนี้เนาะลุงเนาะ เพื่อก็ดีใจแล้วเฮ็ดเช่านึงก็ยังดีใจแล้วนะ โอ้เนาะ เออ เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ยเสา เอา นี่ แล้ว ก็บ่ได้เป็นง่ายๆได้ตัวหนึง อ้าว ถือว่ามีมูลค่า 6 ห ล้า ลาน ยเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะตัวหนึงเนี่ย5-6แสนเนี่ยเนาะลุงเนาะ โดยคันเป็นเงินเรียนก็ประมาณ270อืม เพิ่นว่านั้น โดยเงินเดือนน่ะบ่ โดย อันทั้งเบิดน่ะบ่ โดยเงินเรียน270โดยพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าก็สิเข้ามาเรื่อยอยู่ดอกลุงเอ้ยเนาะ โดย FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่พี่น้องเอ้ยว่าโอ้ยบ่แสนเอ้ยว่าซั่นมาเฮือนแม่อุตสาหก็แวะลุงน้อยแน่ว่าซั่นเนาะมาพี่น้องเอ้ยเนาะก็บางเทื่อบางทีเนาะก็คันคือแบบบ่ได้มีเวียกเนาะกับลุงเพิ่นก็บางเทื่อมีโอกาสเฮาบ่ได้ฟ้าวได้พังไปทางใดเฮาก็มาเยี่ยมอยู่เนาะลุงเนาะคือในกรณีเฮาไปเวียกก็บ่ได้เข้ามาเนาะลุงเนาะคันคือว่ามีเวียกก็มาคือเก่า เจ้ามาแวะถามก็ดีใจแล้วนะบ่ได้ถามว่าผู้นั้นผู้นี้ออกไปใช่ ว่าสิบ่มา นี่ แม่ บ่ พี่น้อง บ่ เนาะ บ่ถามนึงหน่อยบ่ถาม FC เพิ่นก็อยากให้เข้ามาพี่น้องเนาะก็เพื่อว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะทางหมอแซนนี่แหละพี่น้องเพิ่นได้ไว้อยากซอยอยากร่วมเนาะว่ามีได้ผู้เล็กผู้น้อยเข้ามาสิได้พี่น้องเนาะก็พอได้เติมกันเนาะลุงเนาะ โอ้ยคนหนึงก็เอาบ่เป็นหยังด้วยก็ตะปูโลนึง5โลบ่ติเขาเพิ่นให้เด้อด้วยก็ ถือว่าสำคัญเบิดเนาะลุงเนาะ โดย ของผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้เพราะว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเนาะเพราะว่ามันบ่ได้แม่นที่ว่าเฮามาหามาเองได้เป็นเงินชดทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นชดช่วยเข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่เป็นเงินของผู้ใหญ่เพิ่นเนาะก็บ่ได้ว่ามีบ่ได้คันสิว่าแล้วก็บ่ได้มีเงินของเฮาแล้วเนาะลุงเนาะ บ่เฮ็ดนักบ่ได้แล้วลุงน้อยคนผ่าตัดแน่หนึงผ่าตัดเจาะลุงน้อย แต่มีแต่เงินของทางผู้ใหญ่เพิ่นที่ว่าให้ความช่วยเหลือเข้ามาก็ขอบคุณทางเพิ่นที่ว่าให้การช่วยเหลือเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะโตเนาะพี่น้องเอ้ยเอาใส่ข้าวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแป๊บหนึงเด้อเอาตะลึงเด้อก็เท่านั้นแล้วเด้อพอแสงเข้ามามื้อนี้ก็ซื้อนมมาอยู่น่ะเนาะเอาทางนี้แหละบ่เนาะเดี๋ยวลงเอาก่อนไปนึงเด้อลุงเด้อ ไปบ่เด้อ ค่อยๆโอ้ยปวดขาเลยพี่น้อง เอานุ่มมาต้อนรุ่งก่อนพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเป็นพวกบล็อกพวกเล็กนี่คือจะเป็นมือใหม่เพิ่นแหละเพราะว่ามื้อนี้นะมาแจ้งเพิ่นก่อนเนาะให้เพิ่นได้รับรู้ข่าวดีก่อนพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นน้ำลุงเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ โตถือว่าเจ็บเพิ่นเลยดินร้อนตอนหญ้าน้ำมื้อนี้กันเนาะลุงเนาะ โดย เจ็บคักแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยฝนตกใส่บัดโตเฮ็ดตั้งแถวนี้บ่ลุง ทั้งหน้าเลยนั่นแหละ โดยระวังไม้น้ำแน่พี่น้องเนาะยันไม้เพิ่นเหมาะโอ้เสียบได้สำรองเลยเนาะเอาไม้กันจ่ายเข้าไว้เราดูเด้ออาจจะซื้อมาก้อนเนาะเป็นทางกันนมแพ็คนึงพี่น้อง ขอ เล บ ย ใจเด้อว่าซั่นเด้อ โดย สุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยซื้อได้ไขมันคิดสิ่งใดก่อนได้สิ่งนั้นเด้อว่าซั่นเด้อสาธุ ธุเนาะเอาพี่น้องน้อยข่าวดีที่ว่าเพิ่นมาแจ้งเมื่อกี้ทางผู้ใหญ่เพิ่นบ่ได้ประสงค์ออกนามมาลุงเด้อ โอ้ย อยู่ทางUSA เนาะทางแม่อยู่ทาง USA พี่น้องเอ้ย เอาใจก็ว่าผิดแหละเนาะ เอาโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยเนาะแม่อยู่ทางต่างประเทศเนาะอยู่สหรัฐอเมริกาผู้ใดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ประสงค์ออกนามลุงเอ้ยเนาะฝากเงินมาให้ทางบ่แสนซื้อบล็อกซื้อเล็กมาให้ลุงนี่แหละพี่น้องเอ้ยจังไดก็ถ้ารุ่นในคลิปต่อไปถ้าพี่น้องเนาะว่ามื้อใดบ่แสนสิสั่งเข้ามาให้ทางลุงเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาเด้อลุงเด้อทางบ่แสนสิได้ร่ำลาได้เลยบัดนี้เด้อลุงเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้น้ำในเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะป้าโตสะอาดจะอ้างเนาะเฮือนดุงน้อยนี่พี่น้องเอ้ย เอาเด้อดุงเด้อเนาะพี่ดีมีแฮงเด้อโดยพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องมอมเพิ่นบ่ได้ออกมาเนาะลุงเนาะ บ่สิเป็นเช้าได้ออกมาได้ อ๋อ มาหวานนี่ บ่ มาเชิญ โดยไป เอาเงินเพิ่นเซ็นหาเด้ บ่ หาเงินบ่ทันลูกก็ต้องเรียนหาแต่บ่ได้เป็นเช้า โดยพี่น้องเอ้ยเนาะไปใส่พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แซนสิได้ไปเวียกต่อเนาะพี่น้องเนาะวันนี้กับมื้อนี้ก็มาแจ้งข่าวทางลุงน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องบล็อกเรื่องเล็กนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แซนก็สิได้สั่งไม้ทางลุงเพิ่นมื้อต่อไปเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยมาอีกมื้อนี้มีเสาเพิ่มมาอีก3ต้นพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิได้กว้างขวางอยู่ดอกวันนี้เนาะลุงเนาะดีใจนำลุงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้สิได้เห็นเฮือนเห็นชานตั้งชุมตั้งเสาขึ้นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ FC ก็ลุ้นมาเลยตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะว่าลุงน้อยสิได้เฮือนแบบคือนั่นหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะหลายคู่หลายคนไล่กันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เอาเนาะกะถ้ารุ่นบ่ต้องกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิเฮือนลุงน้อยสิเป็นจังใดกะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ทั้งบ่แซนสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนํพี่น้องเอ้ยเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงเพิ่นสุขคนก่อนอื่นก็ขอบคุณทางแม่เนาะอยู่ทางต่างประเทศที่ว่าเพิ่นได้ฝากเงินฝากคำมาให้ทางบ่แซนนี่เป็นสะพานบุญให้สั่งบล็อกเนาะกับเล็กมาให้กับทางลุงน้อยก็ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมหวังลังปรารถนาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมพรสมปรารถนาขอให้สุขกายสุขใจเด้อเนาะว่าสิเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้แม่ตลอดปลอดภัยเนาะทุกเส้นทางพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้ทางบ่แซนขอร่ำลาขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ